สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาใส่ต้นสีเขียวนะต้นสีเขียวลงกระถางนะครับเพื่อนๆทรงมันก็จะคล้ายๆกับทรงตกกระถางนะครับแต่ขึ้นสูงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ